นมีพระแล้วก็ ดีครับ ในเจดีย์ตรงนี้มีบันไดขึ้นไปถึงชั้นบน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาดูไหมปกติต้องนัดก่อนไหมนะ นัดก่อนไม่ต้องมีช่างแต่งหน้าถ่ายเอาไว้อย่างนี้ กล้องนิดนึง นี่เลยเด็กๆ